Yeah let's go I'm unstoppable do the impossible I'm irresponsible yeah I'm phenomenal ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบูฟีนิกก่อนเข้า EP นี้ผมขอย้ำอีกครั้งว่าการจัดอันดับในครั้งนี้นั้นเราดูในเรื่องของความทันสมัยบวกกับศักยภาพที่อาวุธนั้นๆทำได้ดีที่สุดและเป็นอาวุธที่อยู่ในกองทัพบกเท่านั้นซึ่งเราก็จะไปส่องอาวุธเพื่อนบ้านเรากันนะใน EP นี้กับ6อาวุธของดีกองทัพกัมพูชาReady to go, man, lock and load. อันดับที่ 1 ระบบยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังเมติส M จากรัสเซียปีผลิต 1992 นี่ถือว่าเป็นเครื่องยิงขีปนาวุธอีกตัวหนึ่งที่มีความทันสมัยและมีประเทศผู้ใช้งานมากถึง 23 ประเทศซึ่งมันมีศักยภาพอัตราการยิงอยู่ที่ 4 รอบต่อนาทีในรัศมี 2 กิโลเมตรใช้เวลา 15 วินาทีในการเตรียมพร้อมและทำการยิงมีความสามารถเจาะเกาะสูงสุดอยู่ที่ 950 มิลลิเมตรความเร็วขีปนาวุธ 200 เมตรต่อวินาทีมีระบบการนำทางด้วยรังสีอินฟราเรดและใช้ทหาร 2 คนในการควบคุมและสั่งงานซึ่งจากรายงานมันถูกนำเข้ามาในกัมพูชาช่วงปี 1997 ระหว่างการทำรัฐประหารอันดับที่ 2 ปืนต่อต้านอากาศยาน CU-23 ขนาด 23 มิลลิเมตรก็ในหมวดนี้ถ้าพูดถึงความแม่นยำต้องบอกเลยว่าศักยภาพเท่ากันหมดเลยใช้หัวสมองมนุษย์ในการคำนวณดูด้วยตาแล้วยิงซึ่งผมก็เลยเอาอนุภาพการทำลายล้างมาวัดกันจัดๆไปเลยโดยนี้ก็เป็นปืนต่อต้านอากาศยานที่ผลิตเข้ามาใช้งานตั้งแต่ช่วงยุคปี 60 ของสหภาพโซเวียตที่มีศักยภาพในการยิงไกลกว่า 2,500 เมตรอัตราการยิงอยู่ที่ 400 รอบต่อนาทีเป็นตัวปืนแบบคู่และใช้ลูกเรือ1คนในการปฏิบัติงานซึ่งปัจจุบันก็มีประจำการอยู่ในกองทัพกัมพูชามากถึง 100 กระบอกอันดับที่ 3 ระบบป้องกันภัยทางอากาศ FN-19 จากประเทศจีนแม้ว่าทางกัมพูชาจะไม่ได้มีระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบเป็นตัวเป็นตนแต่เขาก็มีระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบพกพาที่มีศักยภาพในระยะการยิงสูงสุด 6 กิโลเมตรสูงเหนือพื้นดิน 3.8 เมตรมีความเร็วขีปนาวุธ 600 เมตรต่อวินาทีและใช้ระบบนำทางด้วยรังสีอินฟราเรดซึ่งมันถูกเปิดตัวครั้งแรกในปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อปีคศ 2009 และนี่ยังถือว่าเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ได้ชื่อว่าดีที่สุดในตลาดการส่งออกของประเทศจีนที่ออกแบบมาเพื่อให้โจมตีเป้าหมายในระดับการบินต่ำๆซึ่งจากการทดสอบมันมีความแม่นยำมากถึง 70% กันเลยทีเดียวอันดับที่ 4 ปืนใหญ่ลากจูง M46 ขนาด 130 มิลลิเมตรในเวอร์ชั่นผู้ผลิตของประเทศจีนโดยนี่ก็เป็นสายพันธุ์ปืนที่มีแบบปืนมาจากสหภาพโซเวียตที่จีนได้รับสิทธิ์ให้ผลิตใช้งานได้ในช่วงยุคสงครามเย็นโดยตัวปืนต้องใช้กำลังพลมากถึง 8 คนในการปฏิบัติงานแต่ละครั้งมีความสามารถยิงกระสุนปืนใหญ่ไปได้ไกลกว่า 38 กิโลเมตรและมีอัตราการยิง 8 รอบต่อนาทีซึ่งปัจจุบันมันก็มีประจำการอยู่ในกองทัพกัมพูชามากถึง 350 กระบอกหลังจากที่พี่ได้รับมาตั้งแต่ปี 1989อันดับที่ 5 รถถัง T55 แม้จะเป็นรถถังที่มีอายุมากแต่กัมพูชาพี่ก็พยายามจะซื้อมาไว้ใช้งานอยู่ตลอดเวลาในช่วง 30-40 ปีที่ผ่านมาซึ่งดีลครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ในปี 2010 กับตัว T55 ที่เขาไปซื้อมาจากยูเครนและเซอร์เบียจำนวนมากถึง 150 คันและทั้งหมดเป็นรถถังมือ 2 ที่ผ่านการใช้งานแล้วโดยมันมีชื่อเสียงที่ดีมากในการใช้งานด้วยประเทศการันตีกว่า 58 ประเทศในเวลาปัจจุบันซึ่งถ้าผมดูไม่ผิดในรุ่นของกัมพูชามันก็มาพร้อมกับเกราะป้องกันที่ดีกว่ารถถังตัวพื้นฐานทั่วไปสามารถกันสารกัมมันตภาพรังสีนิวเคลียร์ได้ใช้เครื่องยนต์คุมพลัง620แรงม้าซูเปอร์ชาร์เจอร์และใช้ปืนขนาดดั้งเดิม100มิลลิเมตรโดยปัจจุบันมีประจำการอยู่ในกองทัพกัมพูชามากถึง325 คัน I have a dream, that's all I need.
I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes. อันดับที่ 6 อันดับสุดท้ายระบบยิงจรวด RM70 จากสาธารณรัฐเช็กซึ่งตอนที่พี่ซื้อเนี่ยตอนนั้นเช็กนะครับผมยังมีชื่อว่าเช็กโกสโลวาเกียอยู่เลยนะตั้งแต่ช่วงยุคปี 70 และนี่ยังถือว่าเป็นตัวที่กัมพูชานำออกมาใช้งานมากที่สุดแถมภาษีระดับโลกก็โคตรจะดูดีด้วยประเทศผู้ใช้มากถึง 18 ประเทศและผ่านการทดสอบศักยภาพมาแล้วทั้งในสงครามนากาโนคาราบักปี 2020 สงครามในอัฟกานิสถานสงครามการเมืองเยเมนและอื่นๆอีกอย่างมากมายโดยมันมีศักยภาพของจรวดยิงไปได้ไกลสูงสุด 20 กิโลเมตรซึ่งในรถยิง1คันนะครับผมพี่ให้ท่อยิงมาอย่างจุใจถึง 40 ท่อยิงและในการออกปฏิบัติการแต่ละครั้งก็ต้องใช้ลูกเรือ 6 คนในการรันระบบและควบคุมซึ่งด้านบนของตัวรถเขาก็จะมีปืนอเนกประสงค์ขนาด 7.62 มิลลิเมตรมาให้ด้วยคร่าวๆของกองทัพบกกัมพูชาก็จะมีประมาณนี้ซึ่งอาวุธที่เขาใช้ส่วนมากปัจจุบันนี้ยังเป็นอาวุธตั้งแต่สมัยสหภาพโซเวียตอยู่ซึ่งถึงแม้ว่าในยุคนี้นะครับผมกัมพูชาจะหันหน้าเข้าหาตลาดจีนและยุโรปก็ตามแต่อาวุธก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เก่ามากซึ่งใน EP นี้ในเรื่องของระบบเรดาร์และระบบป้องกันภัยอากาศที่ไม่ได้พูดถึงไปเขาอาจจะมีไว้ใช้งานในกองทัพอากาศก็ได้ผมก็ไม่ได้ไปส่องดูเหมือนกันแต่แน่ๆคือไม่มีในรายงานของกองทัพบกแล้วปืนคกนะครับผมก็งงอยู่เหมือนกันว่าทำไมพี่ถึงไม่มีในรายงานเช่นกันแต่ทั้งที่ในปีคศ 2021 นี้เนี่ยตอนฝึกกำลังพลของกัมพูชาผมก็เห็นว่าเขาก็ใช้งานอยู่อย่างแน่นอนเลยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันและทุกคนคิดยังไงกับกองทัพเพื่อนบ้านเราอย่างกัมพูชาก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลยสุดท้ายนี้นะครับผมปัจจุบันอันดับความแข็งแกร่งของกองทัพกัมพูชาติดอันดับที่ 94 ของโลกจาก 140 ประเทศที่ได้รับการจัดอันดับซึ่งถือเป็นอันดับที่ 8 ในเขตอาเซียนบ้านเราใครชอบ EP นี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องบูฟินิกด้วยนะครับผมส่วนตัวผมนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ So I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it all. You got one life to ball. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it on. Need a hand out, I already stand out. Starting to advance now, ready to expand now. You don't have a chance now, cause we're in demand now. Make it by the grand now, feeling in command now. They're looking right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.